วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะทีมงานสวนสยามทะเลกรุงเทพนะคะมากับโรงเรียนนะคะมาทัศนศึกษาก็เหมือนมาเที่ยวนั่นแหละค่ะก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้างนะคะเย้ใส่ขึ้นไปโอ้เสียวเล่นมาแค่เสียวนี่มันจริงโอ้ยสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างคะมันผิวเว้ยโอ้ยสุดจัดสุดยอดอ่ะสุดยอดแม่30 บาทค่ะ30 บาทซื้อได้ที่สวนสยามช็อปนะคะ30 บาทนะคะถ้าซื้อข้างนอกเท่าไหร่ล่ะคะ18 บาทมั้งสุดยอดราคาแบบสุดๆเป็นไงคะถามความรู้สึกหน่อยค่ะเวียนหัวจะอ้วกไม่ได้ใส่ไหมอยากเห็นอ่ะไม่ได้อ้วกเราอีสัตว์ไม่ไหวแล้วนะคะดูร่างกายเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนนี่เป็นไงบ้างคะไม่ไหวแล้วไม่ไหวตายพากูมาตายเถอะแล้วอ้วกแล้วค่ะไม่ไหวแล้วนะคะมึงเล่นอะไรมาเล่นไวกิ้งเมื่อกี้เลยเป็นไงกรี๊ดป่ะไม่เลยครับเย้เป็นไงบ้างคะไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้หิวข้าวมากจบแล้วฮะจบแล้วหนึ่งฟิวเป็นไงบ้างเล่นมากี่เครื่องแล้วเล่นมูแมลงอยากเล่นมูแมลงอีกแล้วโอ้โหฮะท่ายืนทุกอย่างตอนนี้เป็นเวลาที่ยังตรงเรียบร้อยเอาขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะอยู่ที่คอแล้วมันอยู่ที่คอแล้วสุดยอดร้อนครับร้อนไม่โอเคตอนนี้กำลังจะเดินไปกันที่กินข้าวที่สวนน้ำนะคะกินเสร็จแล้วก็จะไปเล่นต่อแล้วก็อ้วกต่อใช่แล้วมานี่ไม่แนะนำให้เล่นบอลลูนนะเป็นหัวชิบหายแน่ใช่เหมือนหัวคือมาคือเนี่ยยังไม่ได้เล่นอะไรเลยมาเป็นทีมงานให้เพื่อนๆเป็นคอยซัพพอร์ตใช่ซัพพอร์ตให้เพื่อนๆทางไหนอะเวลาเพื่อนตายได้แบบอาหารมื้อเที่ยงนะคะมึงก็ซื้อได้มั้งเพื่อนกินไปแล้วเป็นไงบ้างรีวิวดิโอ้โหเยี่ยมแล้วยังไงต่อเยี่ยมและจืดมากมันจืดมากจบแล้วอาหารมื้อนี้เราเร็วหน่อยค่ะลูกทัวร์ข้างหลังเดินตามค่ะอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์โครงกระดูกไดโนเสาร์เนี่ยมามีสาระด้วยเห็นไหมพายูมาเก็บเนี่ยอันเนี้ย
เป็นที่กักเก็บกระดูกของมนุษย์อยู่ใช่ มีความสนุกเสียวหวาดเสียวมาก พี่คะ พี่คะซ่อมอะไรคะพี่ พี่คะ ไหนคะ พี่ เขาตอบหรือเปล่าคะ ยูระวังช็อตนะคะ เรียกไปช็อต อะไรอะ นี่ตามมาค่ะลูกทัวร์เหล่าลูกทัวร์ทั้งหลายไปทางไหนอ่ะทางนี้แกรนด์แคนยอน ต่อไปนะคะจะเล่นแกรนด์แคนยอน เย้ไปแกรนด์แคนยอนค่ะ เย้ปิดคลิปค่ะปิดคลิปค่ะปิดคลิปแล้ว ก็ที่สนุกที่สุดก็อะไรมาเขาเรียกปาวานไม่ได้เล่นปาวานเพื่อนเล่นปาวานแต่นี่คิดว่าอะไรมาท่อนซูงสนุกเล่น2 รอบเล่นอย่างเดียวอย่าเสียงนั่งดิเดี๋ยวเขารู้นี่เพื่อนๆที่แบบว่าเล่นกันแบบถึกมากจะมีคนถึกกว่านี้มันยังไม่มาจบแล้วจบคลิปอย่าเพิ่งยังถ้าใครอยากมาถ่ายยังถ้าใครอยากมาก็มาแต่ว่าแนะนำไปดีเวอร์ดีกว่ามาสนุกกว่าจับ2 ครั้งนั่นแหละเอ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะ